สวัสดีครับ Channel ปอนรีวิวนะครับวันนี้เราจะมาทำคลิปพิเศษนะครับนั่นก็คือการพรีวิว Wise Hitman Limited สีใหม่2เรือนนี้กันนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยฝากเพื่อนๆกด Subscribe Channel ของเราก่อนเลยนะครับจะได้ติดตามคลิปรีวิวเราได้ทุกวันเลยนะฮะนาฬิกา2เรือนนี้นะครับก็เป็นเรือนที่ทางแบรนด์ Wise เนี่ยเขาได้ส่งให้ผมมาลองจับลองใช้งานดูก่อนนะฮะเพื่อที่จะได้ลองมาเล่านะฮะว่า2ตัวเนี้ยของจริงมันเป็นยังไงนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับก็แน่นอนนะน่าจะยังไม่ได้เป็น full review ที่มีการลงดีเทลเรื่องสเปคนาฬิกานะฮะแต่ก็จะไปเน้นเรื่องของความแตกต่างนะครับระหว่าง Hitman รุ่นก่อนๆนะครับสำหรับคนที่อาจจะเคยซื้อ Wise Hitman ไปแล้วนะฮะแล้วแบบอยากรู้ว่าเรือนนี้มันต่างกับเรือนก่อนๆหน้านี้ยังไงนะฮะคลิปนี้เราจะมาหาคำตอบกันนะครับส่วนใครที่อยากจะดู full review ของ Wise Hitman นะฮะรุ่นปกติหรือว่ารุ่น Limited เนี่ยลองย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ของเราได้เลยนะฮะเพราะว่าผมมีรีวิวไว้หลายสีมากๆแล้วเหมือนกันนะฮะเริ่มจากสิ่งที่มันแตกต่างกับ Hitman ทั่วไปก่อนเนี่ยแน่นอนนะฮะว่าใครเห็นก็ต้องมองออกทันทีว่าเป็นเรื่องของสีหน้าปัดนั่นเองนะครับซึ่งปกติแล้วนะครับ Wise Hitman รุ่นทั่วไปนะที่เราสามารถสั่งซื้อได้หน้าปัดเนี่ยมันจะมาเป็นแนว Sunburst นะครับมีความเงานะฮะแต่ว่า2เรือนนี้หน้าปัดมันจะเป็นแบบพ่นด้านลงไปนะฮะซึ่ง texture เนี่ยจะแบบมา matte finish เลยนะฮะไม่ได้มีความสะท้อนแสงอะไรใดๆเลยนะหมุนไปหมุนมาเนี่ยสัมผัสได้ถึงความด้านความเรียบมากๆนะครับแล้วก็สีสันเนี่ยแน่นอนว่ามาในสีแบบเจ็บๆเลยนะฮะก็คือเหลืองสดๆเลยนะแล้วก็สีส้มนะครับโดยที่2สีเนี่ยต้องบอกว่าในรูปกับของจริงเนี่ยความรู้สึกจะคนละเรื่องกันเหมือนกันนะฮะคือในรูปเนี่ยมันจะดูแบบสดๆดูแบบมีความเป็น 3D นิดนึงนะฮะแต่พอของจริงมาถึงเนี่ยผมแอบเซอร์ไพรส์นิดนึงเหมือนกันนะเพราะว่าสีเหลืองเนี่ยมันเป็นเหลืองเฉดที่ดูนวลตาสวยกว่าที่คิดนะฮะแล้วก็สีส้มเนี่ยเป็นเฉดที่แบบมีความดรอปลงไปหน่อยนะฮะดูมีความอิ่มประมาณนึงอ่ะคือก็ต้องบอกว่าด้วยสไตล์นาฬิกาที่หน้าปัดมันเป็นสีด้านอ่ะเวลามันอยู่ในเว็บอ่ะมันก็จะแบบไม่ได้เห็นถึงความด้านไม่ได้เห็นถึง texture ของผิวหน้าปัดมันเท่าไหร่นะฮะต้องมาดูของจริงอ่ะเราถึงจะรู้เลยว่ามันเป็น texture ที่ดูใช้ได้เลยนะความเรียบๆความด้านๆแบบเนี้ยก็ดูเข้ากับสีของมันได้ดีนะฮะส่วนเรื่องความสวยของแต่ละสีนะครับอันนี้ผมพูดยากมากเลยอาจจะไม่ชี้นำแล้วกันนะฮะเพราะว่าสีส้มกับเหลืองเนี่ยมันก็เฉพาะทางเหมือนกันนะคือนาฬิกาโดยทั่วไปอ่ะมันจะไม่ได้มี2สีอะไรแบบนี้บ่อยอยู่แล้วนะฮะดังนั้นเนี่ยผมว่าแล้วแต่ความชอบคนเลยดีกว่านะครับว่าชอบสีไหนนะฮะส่วนต่อไปเนี่ยก็คือเรื่องของเข็มนั่นเองนะครับคือเข็มเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอารุ่นปกติมาเปรียบเทียบให้ดูนะฮะปกติแล้วเนี่ยไวส์เกือบทุกรุ่นเลยนะฮะจะมีเข็มที่แบบมันเงาแบบนี้นะเพื่อนๆลองสังเกตดูด้านขวานะครับเวลาหมุนไปหมุนมาเนี่ยมันก็จะเล่นแสงสะท้อนนะฮะทั้งเข็มทั้งมาร์เกอร์เลยมันจะเป็นโลหะเงาแต่ว่าตัวนี้มันจะเป็นเข็มที่มีความด้านๆนะฮะพ่นทรายลงไปนะฮะซึ่งเข็มเนี่ยมันจะออกสีเทาเข้มๆเลยมันจะไม่ได้มาแนวสีเงินเหมือนกับรุ่นทั่วไปแล้วนะครับอันนี้มันก็จะทำให้ texture เนี่ยมันเข้ากับหน้าปัดได้ค่อนข้างโอเคนะแต่สำหรับผมนะถ้าถามผมเลยนะครับผมอยากให้ texture ของเข็มเนี่ยหรือว่าสีเนี่ยมันมีความอ่อนลงไปนิดนึงนะฮะเพราะอันเนี้ย texture เข็มมันอาจจะดูเข้มดูแบบกระโดดไปหน่อยนะดูอาจจะแบบเป็นสีเทาเข้มๆเกือบจะดำแล้วอ่ะถ้าอ่อนลงได้กว่านี้อีกประมาณสัก 2-3 เฉดเนี่ยผมว่าจะดีมากเลยนะฮะคือบนหน้าเหลืองเนี่ยผมว่าไม่เท่าไหร่นะเพราะว่าหน้าเหลืองมันสว่างนะฮะเข็มเนี่ยมันก็เลยแอบดูสว่างมากขึ้นไปนิดนึงแต่ตัวหน้าส้มเนี่ยสำหรับผมนะผมมองว่ามันดูจมกันไปนิดนึงนะครับคือสีส้มกับสีเทาเข้มเนี่ยคู่สีเนี่ยปกติมันไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันอยู่แล้วนะแล้วก็เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยสีเทาจะจมพอสมควรเลยนะครับมันก็เลยออกมาประมาณนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดดูภาพรวมของสีเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่โอเคนะดูแบบแปลกแหวกแนวดูแบบกระโดดขึ้นมาจาก Wise Hitman รุ่นก่อนๆแบบสุดๆเลยนะฮะเรียกว่าเด่นเตะตามาแต่ไกลเลยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าเท่ดีก็คือเรื่องของจานวันที่ด้านในนะฮะให้มันเป็นสีดำด้วยซึ่งจริงๆปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดมาร์กเกอร์มาแบบนี้เนี่ยผมจะชอบจานวันที่สีขาวมากกว่านะครับแต่เรือนนี้มันมีความรู้สึกว่าทุกอย่างมันคุมโทนมามืดๆอะจานวันที่พอมันเป็นสีดำมันก็ดูแปลกตาดีเหมือนกันนะฮะส่วนรายละเอียดอื่นๆเนี่ยไม่มีอะไรแตกต่างกับ Hitman รุ่นทั่วไปละนะครับอาจจะมีนิดนึงก็ตรงขอบเบเซลเนี่ยที่มันเป็นเซรามิกสีดำเงานะฮะเพราะว่า Hitman รุ่นทั่วไปเนี่ยส่วนมากเราจะเจอเป็นขอบเบเซลสีดำขัดด้านมาซึ่งเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมลองขึ้นข้อมือให้ดูทีละอันกันเลยดีกว่านะครับเริ่มจากสีส้มก่อนเลยนะฮะอยู่บนข้อกับสายดำเนี่ยออกมาประมาณนี้นะครับก็ดูโอเคนะสายดำที่เขาให้มาเนี่ยออกมาก็ทำให้หน้าปัดมันเด่นจริงแหละแต่เอาจริงๆนะสำหรับผมแอบรู้สึกว่าการที่ใช้นาฬิกา2เรือนนี้กับสายดำมันทำให้นาฬิกาดูทะมึนดูมืดไปหน่อยนะฮะอาจจะยังไม่ใช่คู่สายที่ถูกใจผมมากนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ชอบแบบนี้ก็ลองดูได้นะครับอันนี้มันก็แล้วแต่ความชอบกันเลยนะฮะอยู่บนสายดำก็ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวผมลองเป็นสายยางสีตรงกับหน้าปัดให้ดูนะครับคือรุ่นนี้มันจะมีการแถมสายที่สีมันตรงกับหน้าปัดมาให้ด้วยนะฮะซึ่งปกติแล้วเนี่ยสายนี้มันก็ไม่ได้มีขายนะพอใส่กับสายที่สีตรงกันเนี่ยก็ออกมาประมาณนี้นะครับก็อันนี้ผมว่าดูเก๋ขึ้นแล้วก็
ดูเด่นขึ้นเยอะเลยนะฮะมันก็จะดูแบบไม่ค่อยทางการละนะครับถ้าสมมุติว่าลองใส่ไปแบบทำงานหรือว่าใส่ไปอะไรที่แบบต้องการความเรียบร้อยอันนี้ก็จะโดดๆไปหน่อยนะฮะแต่ก็อย่างว่านะแล้วแต่ชอบเลยนะครับอย่าไปสนใจมากนะฮะถ้าเกิดเราชอบก็ใส่ไปเลยนะฮะโอเคนะดูแบบเข้ากันดีนะฮะสายเนี่ยเฉดก็ค่อนข้างจะใกล้กับตัวหน้าปัดเลยนะครับคือใกล้ๆกันมากนะหน้าปัดอาจจะมีสีเข้มกว่านิดเดียวจริงๆนะฮะแต่รวมๆแล้วก็ถือว่าใกล้กันมากแล้วล่ะออกมาก็ประมาณนี้นะครับจะไปเรือนต่อไปนะฮะอันนี้ก็สีเหลืองนะครับลองขึ้นข้อสีเหลืองให้ดูสีเหลืองอยู่บนข้อแล้วออกมาประมาณนี้นะครับอันนี้ก็สีหน้าปัดเนี่ยมันสว่างกว่าสีส้มเยอะเลยนะมันก็เลยทำให้มีความคอนทราสต์กันมากๆนะฮะเนี่ยลองสังเกตดูนะสีส้มมันจะแบบทะมึนๆดูแบบมืดๆคุมโทนนะฮะสีเหลืองเนี่ยจะโดดเด่นขึ้นมาดูเท่ดีเลยนะฮะผมว่าหน้าปัดสีเหลืองแอบเข้ากับสายสีดำมากกว่านะคือถ้าเกิดเป็นเรือนส้มผมว่าไปกับสายสีส้มเลยนะฮะเวิร์กสุดเลยแต่สีเหลืองเนี่ยสายสีดำนี่แบบใช้ได้เลยมันดูแบบหน้าปัดเด่นขึ้นมาแบบกำลังดีเลยนะฮะเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นสายสีเหลืองให้ดูนะฮะสายที่แบบสีเดียวกับหน้าปัดเลยพออยู่กับสายสีเหลืองนะครับออกมาก็ประมาณนี้นะฮะเนี่ยผมว่าความรู้สึกของผมมันแบบค่อนข้างจะกลับกันถ้าเกิดเป็นสายสีเดียวกับหน้าปัดเนี่ยผมเทไปทางสีส้มมากกว่านะแต่ถ้าเกิดพอมันเป็นสายเหลืองเนี่ยอยู่บนหน้าปัดเหลืองด้วยเนี่ยมันก็จะเริ่มดูแบบเหลืองๆเกินไปละนะครับซึ่งสีของสายเนี่ยมันจะมีความอ่อนกว่าหน้าปัดแบบนิดเดียวนะฮะต้องมาเห็นของจริงถึงจะมองออกนะฮะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆลองมองในคลิปนะก็จะรู้สึกว่ามันก็ใกล้เคียงกันแหละแทบแยกไม่ออกเลยนะครับอยู่บนข้อก็ประมาณนี้นะก็จะดูแบบสว่างขึ้นมามากเลยนะฮะดูมีความชัดเจนนะดูขี้เล่นขึ้นมาประมาณนึงด้วยนะครับถ้าเกิดลองนึกภาพใส่ไปงานเรียบร้อยมากๆนะฮะเสื้อเชิ้ตนะใส่สูทนะครับแล้วมีสายเหลืองๆอย่างเงี้ยโผล่ออกมาจากปลายเสื้อเราก็จะแบบเขินๆนิดนึงนะอันนี้แบบผมรู้สึกนะฮะแต่ถ้าเกิดใครแบบไม่ได้ซีเรียสมากก็ไม่มีปัญหานะครับเดี๋ยวผมจะแถมของแถมพิเศษให้ดูด้วยนะฮะก็คือจะลองจับเปลี่ยนสายเป็นสายเหล็กให้ดูนะฮะแต่ผมจะลองเลือกมาแค่1เรือนให้ดูนะฮะอันนี้ก็เป็นความอยากเห็นเหมือนกันนะฮะว่าใส่กับสายเหล็กเนี่ยจะเป็นยังไงพออยู่กับสายเหล็กนะครับออกมาประมาณนี้เลยนะฮะโอ้โหนะครับผมว่าเพื่อนๆน่าจะเห็นอะไรบางอย่างจากเรือนนี้แล้วนะฮะว่ามันสามารถเปลี่ยนลุคไปได้ขนาดไหนนะฮะถ้ามันเจอกับสายเหล็กแบบออริจินอลของทางไวซ์นะครับผมว่าผมไม่พูดดีกว่าผมให้เพื่อนๆลองตัดสินใจดูแล้วกันว่าถ้าเกิดเราแบบลองไปซื้อสายมาเพิ่มเห็นทางไวซ์ขายอยู่ประมาณ 1,500 ใช่ไหมฮะสายแบบนี้แล้วเอามาใส่กับเรือนนี้มันจะออกมาแบบประมาณอย่างเงี้ยเราชอบไหมเราถูกชะตาไหมนะฮะก็ลองดูกันได้นะครับขึ้นข้อก็ประมาณนี้นะฮะเรียกว่าเปลี่ยนลุคเปลี่ยนความรู้สึกไปอีกประมาณนึงเหมือนกันเลยนะครับเป็นการเปลี่ยนสายอีกออปชันหนึ่งที่น่าจะมีใครหลายๆคนสะเทือนแน่นอนนะฮะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเปลี่ยนสีส้มให้ดูด้วยเลยก็ได้นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวจะคาใจกันสีส้มอยู่กับสายเหล็กก็ออกมาประมาณนี้นะฮะก็เหมือนเดิมนะผมให้เพื่อนๆลองตัดสินใจกันดูนะฮะลองพิจารณาดูว่าชอบแบบนี้ไหมนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียในการเปลี่ยนสายนะครับถ้าเกิดเราซื้อสายเหล็กมาเปลี่ยนจะเป็นยังไงนะฮะก็น่าสนเหมือนกันนะแบบนี้ขึ้นข้อก็ออกมาประมาณนี้นะครับฟีลลิ่งเปลี่ยนไปแบบเยอะเหมือนกันพอเปลี่ยนเป็นแค่สายเหล็กเท่านั้นนะฮะดูลุยๆแมนๆขึ้นเยอะเลยนะฮะก็ลองไปพิจารณากันดูได้นะครับสำหรับสายประมาณแบบนี้โอเคเดี๋ยวผมเปลี่ยนกลับเป็นแบบออริจินอลก่อนก็โดยสรุปแล้วนะฮะสำหรับ2สีนี้นะก็เป็นอีก2คู่สีที่มีความแบบโดดเด่นแล้วก็มีความแบบแปลกตามากๆนะฮะซึ่งก็อย่างที่บอกไปนะผมเชื่อว่าจะมีหลายๆคนเนี่ยชื่นชอบไม่เหมือนกันนะระหว่างสีส้มกับสีเหลืองนะฮะคืออย่างใน IG ของผมนะฮะผมเคยตั้งคำถามไว้นะว่า2สีเนี้ยคนเลือกสีไหนนะฮะตอนแรกมันเป็นรูปแบบ Official นะฮะคนก็เทไปทางสีส้มเยอะมากเลยนะคนโหวตมาเนี่ยชนะสีเหลืองนะฮะแต่พอผมได้นาฬิกามาใหม่นะฮะแล้วก็ทำการถ่ายของจริงลงไปเนี่ยคนกลายเป็นว่าไปโหวตสีเหลืองมากกว่านะครับซึ่งมันก็แสดงให้เห็นเลยนะฮะว่ามันเป็นความชอบส่วนบุคคลจริงๆนะครับแต่ละคนก็จะชอบไม่เหมือนกันเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยผมก็จะแนะนำว่าลองเลือกตามที่ตัวเองชอบเลยนะครับว่าจะเอาสีไหนซึ่งแต่ละเรือนเนี่ยจะผลิตมา99เรือนเท่านั้นนะฮะก็ค่อนข้างจะน้อยนะแล้วก็ราคาเนี่ยประมาณ 7,500 กว่าบาทนะครับใครที่สนใจก็ลองไปสั่งจองกับทางแบรนด์ไวซ์ดูได้เลยสำหรับคลิปพรีวิวนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะฮะซึ่งอาจจะเป็นคลิปพรีวิวที่ผมว่าน่าจะนานมากที่สุดละเท่าที่เคยทำนะครับเพราะว่าเปลี่ยนสายกันเยอะมากเลยก็หวังว่าจะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆได้เห็นนะฮะว่ามันเป็นยังไงนะครับในสภาพแสงจริงแล้วก็เวลาออกมาใช้งานจริงนะครับยังไงคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ